สวัสดีค่ะมาพบกันในช่องปุ๊กกี้สาวไทยในชนบทประเทศเยอรมันนะคะมุมตรงนี้ก็เป็นในสวนหลังบ้านของเราในช่วงของซัมเมอร์หน้าร้อนแต่ว่าวันนี้นี่จะมีลมจะเรียกว่าอะไรอะเหมือนลมกันโชกในสวนของเราตอนนี้เพิ่งจะหยุดไปแล้วเมื่อกี้ก็รีบเอาด้ายไหมพรมไปผูกต้นมะเขือเทศ เรียกว่าปลูกผักในต่างแดนเนาะคือในสวนของเราก็ปลูกมะเขือเทศด้วยคือเราก็อยากจะให้มันมีชีวิตอยู่เหมือนหัวข้อวันนี้จะทำอย่างไรอยากจะใช้ชีวิตอยู่กับสามีของเราโดยที่เขาไม่ไปมีคนอื่นวันนี้ที่จะมาแชร์เรื่องนี้เพราะเราเห็นแล้วในปัจจุบันเมียฝรั่งหลายคนที่มีสามีวัยเกษียณไปใช้ชีวิตในประเทศไทยซึ่งตอนแรกก็เรียกว่าช่วยกันทำมาหากินเก็บเงินในต่างประเทศแล้วก็ตัดสินใจจะไปใช้ชีวิตในประเทศไทยซึ่งจากการที่อยู่ด้วยกันมา10-20 ปีในต่างประเทศเนี่ยคือสามีเป็นคนที่อยู่ในโอวาทพอกลับไปที่ประเทศไทยเท่านั้นแหละเขาเปลี่ยนเป็นคนละคนแล้วเราที่เป็นเมียฝรั่งสาวไทยจะทำอย่างไรในการที่จะมาพูดคลิปนี้เพราะว่าเวลาเราอายุเยอะแล้วอย่างเราอายุ60แล้วเราก็อยากจะไปใช้ชีวิตกับสามีอายุ70ที่ประเทศไทยแล้วถ้าเกิดเขาไปมีผู้หญิงอื่นแล้วเราจะเริ่มต้นยังไงมันก็จะยากวันนี้เราก็จะมีวิธีมาป้องกันเรียกว่ามาแชร์กันเนาะแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องหาตัวช่วยแต่เราก็จะมาบอกคร่าวๆว่าก่อนที่จะไปใช้ชีวิตไปอยู่ด้วยกันที่ประเทศไทยเราควรจะพูดตกลงกับสามีฝรั่งของเราอย่างไรบ้างนะคะอันนี้ก็เป็นแนวคิดอีกอย่างหนึ่งที่มันจะป้องกันได้ระดับหนึ่งนะข้อหนึ่งก็คือเราต้องบอกสามีในการที่เราไปอยู่ประเทศไทยการที่จะซื้อบ้านซื้อรถหรือซื้อที่ดินหรืออะไรก็แล้วแต่ให้เขาใส่เป็นชื่อเราอันนี้ตกลงก่อนที่จะไปอยู่นะก่อนที่จะไปสร้างนะบอกว่าเธอถ้าไปซื้อบ้านที่เมืองไทยหรือสมบัติหรืออะไรที่นู่นเธอใส่เป็นชื่อฉันนะก่อนที่เขายังไม่มีผู้หญิงอื่นต้องตกลงให้เรียบร้อยก่อนข้อ2ก็อย่างที่บอกเขียนเรียกว่าเขียนข้อความข้อตกลงกันก่อนที่จะไปใช้ชีวิตในประเทศไทยว่าสามีจะต้องรับผิดชอบอะไรเราบ้างถ้าเกิดเธอไปอยู่ประเทศไทยด้วยกันก็คือให้เขารับผิดชอบค่าใช้จ่ายค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟหรือการผ่อนบ้านผ่อนรถอย่างที่บอกสามีก็จะมีเงินใช่ไหมเวลาเขาไปอยู่ประเทศไทยเขาอาจจะขายสมบัติสมสมบัติเจ้าคุณปู่เจ้าคุณย่าอะไรก็แล้วแต่ตกลงก่อนถ้าเราอยู่ประเทศไทยนะคุณต้องจ่ายทุกอย่างแล้วก็เซ็นสัญญาให้เรียบร้อยเพราะถ้าเกิดเราไม่สัญญาไม่เซ็นก่อนไปอยู่ประเทศไทยเนี่ยเราก็เหมือนขอเขาเป็นรายเดือนเนี่ยถ้าเกิดเรายิ่งแก่แล้วไม่ได้ทำงานเราขอเขาถ้าเขาไม่พอใจเนี่ยเขาไม่ให้เราก็จบอันนี้คือผู้หญิงไทยจะพลาดเพราะฉะนั้นให้เขาเซ็นว่าเขาจะต้องรับผิดชอบทุกอย่างค่าบ้านค่าน้ำค่ารถค่าไฟแล้วก็ข้อต่อไปข้อ3ให้เขาเซ็นว่าเขาจะเลี้ยงดูเราในการไปใช้ชีวิตประเทศไทยคุณจะต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูให้ฉันคุณจะต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรตกลงให้เรียบร้อยอันนี้จะช่วยได้นะคะข้อที่4ก็คือถ้าเราเลิกกันสมมุตินะแต่มันอาจจะตอนนี้ยังไม่เลิกหรอกถ้าเราเลิกกันเนี่ยคือทรัพย์สินต่างๆที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยเธอต้องตกลงฉันจะต้องได้หรือเธอต้องเสียค่าปรับอาจจะตีเป็นเงินเขียนในสัญญาไว้ถ้าเกิดเธอนอกใจเธอไปมีผู้หญิงอื่นเธอต้องจ่ายค่าปรับให้ฉัน500,000 บาทหรือ600,000 บาทแล้วแต่ตกลงถ้าเกิดเขาทำผิดครั้งหนึ่งคือเขาต้องจ่ายค่าปรับถ้าเกิดเขาเข้าใจเขาจะเขียนอันนี้คือเป็นไอเดียเล็กๆข้อต่อไปก็คือข้อต่อไปก็คือทุกอย่างที่เขาเขียนเนี่ยให้เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วเราก็มีพยานรับรู้
ด้วยจะยิ่งดี หรือถ้าเกิดใครมีทนายหรือเขายอมที่จะเซ็นเพราะเขายังไม่ใช้ชีวิตเขายังไม่ไปใช้ชีวิตในประเทศไทยแต่เราก็ต้องเสนอข้อตกลงพวกนี้ไปก่อนนะคะถ้าเกิดเขาอยู่ดีๆแล้วดันไปมีผู้หญิงอื่นแล้วมาขอหย่ากับเราเนี่ยคือถ้าเราไปเซ็นสัญญาทีหลังนี่มันอาจจะสายเกินไปแต่ถ้าเราหาวิธีก่อนที่เราจะไปใช้ชีวิตในประเทศไทยมันน่าจะดีกว่ามันจะสามารถที่จะให้สามีเราเนี่ยอยู่กับเราจนตายอันนี้คือใครไม่รู้ก็อาจจะเรียกว่าอะไรนะอาจจะสายเกินไปเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเรียกว่าอะไรนะสามีฝรั่งใจแตกตอนแก่อันนี้ก็มีหลายคนที่เป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นไอเดียหนึ่งอย่างที่คุณลองเอาไปปรับปรุงซึ่งไอเดียทั้งหมดเนี่ยเราก็คิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์แหละก่อนที่เราจะไปใช้ชีวิตในประเทศไทยก่อนที่เรายังไม่เอาน้ำไม่เอาปลาไปลงน้ำเนี่ยเพราะว่าถ้าเอามันลงน้ำไปแล้วมันก็ไม่อยากขึ้นมาบนบกไม่ว่าคุณจะอยู่ด้วยกัน10 20 30 ปีเนี่ยเขาก็อาจจะทิ้งคุณได้ง่ายๆอย่างที่บอกผู้ชายถ้าเกิดเขามีเงินเยอะเนี่ยเมียก็แก่แล้วเนี่ยจับไปก็เหี่ยวก็ย่นเนี่ยถ้าเกิดไปประเทศไทยเนี่ยบันเจิดเพราะฉะนั้นอันนี้ทั้งหมดเนี่ยก็ช่วยคุณได้นะระดับหนึ่งนะเราว่ามันก็โอเคอยู่นะก่อนที่จะไปใช้ชีวิตที่ประเทศไทยถ้าเกิดว่าเขานอกใจคุณหรือเขาไปมีผู้หญิงอื่นเขาก็ไปแต่ตัวถ้าเกิดเขาไปแต่ตัวหรือเคล็ดลับหนึ่งอย่างเลยคือถ้าเกิดเขาไปเจอผู้หญิงใหม่แล้วเขาอยากจะหย่ากับเราเนี่ยเราไม่ต้องหย่าให้มันคาราคาซังอย่างนั้นแหละมันฟ้องหย่าเราก็ไม่หย่าที่เราไม่หย่าเพราะอะไรเพราะผู้หญิงใหม่ที่เขาจะไปอยู่ด้วยเนี่ยผู้หญิงเขาก็จะไม่เอามันก็จะเกิดการทะเลาะกันแล้วกรรมก็จะตามสนองณบัดดลอาจจะโดนผู้หญิงใหม่ทิ้งกลับมาหาเราก็ไม่รักแล้วก็อยากอยู่ก็อยู่ไปอันนี้คือกรรมตามสนองนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปแล้วพายุจะมาไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ